เมื่อครั้งที่แล้วแก๊ง BMC ก็ได้สมาชิกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแก๊ง BMC ก็ได้พาเพื่อนใหม่ไปหาปาเต้เพื่อแนะนำสมาชิกใหม่ให้ปาเต้รู้จักเพื่อขอขึ้นโชว์ที่ Big Mountain แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับแถมปาเต้ยังบอกว่าให้พวกเขาเนี่ยต้องไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเพราะมีสมาชิกใหม่และอย่าลืมไปเรียนรู้ความเป็นไทยให้มากขึ้นแล้วค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งก็ต้องส่งกำลังใจให้พวกเขาทั้ง4คนด้วยนะครับว่าหลังจากนี้พวกเขาจะต้องพบเจอกับอะไรอีกบ้างเนี่ยโอ้โหไปติดตามพร้อมกันเลยครับเรามี MC BMC Way ภารกิจลับสถานใต้テイクオフの次の話や太鼓話してもだってですサーシングルセカンドシングルはもう出てるわどういうやっておるから何の曲がいいってこまあまあ新しい曲の話しようじゃんとคิดว่าเพลงต่อไปจะเป็นแนวไหนดี คอนเซปต์อะคุยกับ Executive Producer ไปแล้วว่าจะเป็นเหมือนการเดินทางซึ่งหลังจากซิงเกิลเนี่ยเราจะคุยคอนเซปต์กันต่อเฉพาะพวกเราเอง EP แต่ว่าคุยคร่าวๆไปแล้วเขาก็โอเคเหมือนการเดินทางของเครื่องบินที่ยูบอกอะตั้งแต่ตอนแรกอะต่อไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นการแบบว่าลอยอยู่บนอากาศแล้วก็เจอใช่แล้วก็เจอมรสุมแล้วก็ลงจอด อาจจะลงเรือก็ได้คุณเอก แม้วันนี้ดูท่าทาง BMC ทั้ง 4 คนของเราดูจะมุ่งมั่นเริ่มต้นประชุมเรื่องเพลงของวงกันอย่างจริงจังมากเลยทีเดียวแล้วนะครับดูสิคุยไอเดียกันออกรถออกชาติมากๆเลยครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราเอาภารกิจสนุกๆไปให้พวกเขาทำกันหน่อยดีกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรามามีตติ้งกันอีกทีอาจจะเป็นมีตติ้งแบบร้านกาแฟแล้วก็คุยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกำลังประชุม เรื่องเพลง อยู่เลยครับ มีภารกิจมาให้นิดนึงในระหว่างที่ประชุมเพลงเกิดจะคิดอะไรไม่ออกครับที่ปาเต้นะครับส่งภารกิจมานิดนึงครับเขาบอกว่าเขาส่งข้อความมาให้โมโตแล้ว โอ้ยเร็วโอ้ย ใจเย็นๆครับสวัสดี BMC ทั้ง 4 คน อยากให้พวกคุณเดินทางไปยังสถานที่หนึ่งซึ่งอยู่ในเหรียญ2 บาทของไทยไปลองคิดเอานะว่าที่ไหน เพื่อไปพบกับบุคคลหนึ่งซึ่งคิดว่าบุคคลคนนี้จะช่วยเสริมสกิลให้กับวงพวกเราได้ และน่าจะบอกเรื่องราวไทยๆที่เป็นประโยชน์ได้รับรองว่าพวกคุณต้องว้าวแน่ โอ้ยทีมงานก็ช่างกลั่นแกล้งแก๊ง BMC กันซะเหลือเกินเลยครับงานนี้พวกเขาจะตามหาเหรียญ2 บาทได้ไหมและสถานที่ที่จะไปคือที่ไหนงานนี้แก๊ง BMC จะรอดกันไหมเนี่ยไปดู บาทก็นี่ครับ ใช่ครับ 2 บาท เอายูกิคนที่มาช่วยยูกิก็คือพี่ก๊อฟพิธีกรเคยเที่ยวไทยนั่นเองว่าแต่จะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยโว้ย สวัสดีครับหมีสมบัติไหมครับ คำแรกคือหมีไม่มีหมี จะดูได้ไหมครับ เห็นเป็นผู้ชายนะชักกระเป๋าเร็ว อุ้ยมีไหมจริงๆโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับอุ้ยยุโลเปปโนครับขอได้ไหมครับ เห็นว่าเป็นผู้ชายนะเอาบัตรเครดิตไปเลยดีกว่า นั่นไงโดนพี่ก๊อฟแอลซะแล้วล่ะครับแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่ช่วยเจ้ายูกิเอาไว้ไปดูแก๊ง3 หนุ่มเซฟเป็นยังไงกันบ้าง อ๋อ นี่ไงมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เราสามารถเซิร์ชได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ที่นี่พี่ว่าน่าจะเป็นภูเขาทองนะ ผู้เก่า อ๋อวัดสะเกตใช่ไหมพี่ เคยเรียนตอนเด็ก ติ๊กอันไหนผู้เก่าตรง วัดภูเขาทองวัดสะเกต มีสมบัติ俺も見つけたよอะไรวะ俺これもらったよอะไรかまあちょっと遅い大丈夫俺もらっいや本当にくださいって言ってもらった誰いや初めて会った人よเหมือนกันไหม同じマンガンこれどこわかるいやいやไม่รู้これはภูเขาทองってภูเขาทองวัดสะเกตวัดสะเกต วัดสแกงวัดสแกงช้านะอยากไปไหมいやไปけどまず俺のことこれ褒めて俺これマジくださいって誰にいやそこにいた人よスワイコンスワイ
สวย คนสวย คนสวยสวย เฮ้ย แต่จริงๆ การพูดวาสเกตก็สามารถเป็นแอดลิบในเพลงเราได้ โยone two three go 俺ら BMC これが Once Again でまたやってるみんなでありがとう今日もさงานแต่งเพลงร้องเพลงก็มา เดี๋ยวแก๊ง BMC ต้องไปแล้วไหมแหม่ป๋าเต้จะให้ไปเจอใครก็ไม่รู้เลยครับ แต่ที่รู้ๆก็คือ ทุกคนจะต้องท่องพุทโธพุทโธนะ ถึงจะเจอคนคนนั้น แล้วพุทโธจะเกี่ยวอะไรกับแขกคนนั้นก็ต้องตามไปดูนะครับ เอ้าออกเดินทางกันได้แล้วทุกคน 同じじゃんめっちゃ綺麗じゃんまあสวยเหมือนเดิมเลยสวยมากสวยเหมือนเดิม สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิมこのさこの下のここはどういうあれなの意味があるのなんか結構昔のことよウィルスワイで昔の神社でどんどん新しくなって上のやつが新しいってことこれは全部が昔からでもだんだん綺麗になってるじゃんこれどうでかいいやすごい声の写真が見てるちょっと見てสุดยอดอะไร เรามาถึงที่นี่แล้ว 誰が来るいや俺もうわからないみんなもわからないよเพราะฉะนั้นเราต้องตามหาคนที่ปาเต้ให้เราไปเจอ ใช่ แล้วก็อย่าลืมวิธีตามหา ใช่ เขาให้เราพูดว่าพุทโธพุทโธ Let's go 行きましょうพุทโธพุทโธนะ พุทโธพุทโธงั้นเราแยกย้ายกันหาดีกว่า โอ้ เราพุทโธแล้วเราจะไม่เจอเลยนะเนี่ย พุทโธしたけどでもนั่นแหละ わからないちょっとเขา หรือว่าเขาหายตัวได้ しかも広い หรือว่าป่าเต้ต เป็น อบ หนึ่ง เรา เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง いや明らか目立つなたまらないたまらないたまらないこれ顔見たことあるよねマジあっちここだสวัสดีครับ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 พี่อุ๋ยสวัสดีครับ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  และในที่สุดพวกเขาก็ได้มาเจอกับคนที่พวกเขาตามหาแหละครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะ สาธุ เป็นยังไงบ้างครับมาเมืองไทยแล้วที่ไทยสุดยอดอาหารไทยอร่อยมากคนไทยใจดี เยอะ ทั้งหมด ทั้งหมดชอบประเทศไทยหมดพี่อุ๋ยนะครับแล้วทำไมถึงต้องมาที่นี่เดี๋ยวครับ ที่นี่มันก็เป็นเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งนะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ถ้ามาเมืองไทยมันก็อย่างง่ายๆบนเหรียญ2 บาทก็ยังมีรูปภูเขาทองแล้วเราก็เมืองพุทธเนอะที่นี่ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือเรียกว่ากระดูกของพระพุทธเจ้าอ่ะ ตอนแรกที่ป่าเต้ให้คีย์เวิร์ดมาว่าให้เราท่องพุทโธพุทโธแล้วจะเจอท่องมาตั้งแต่ประชุมตั้งแต่ยาวเช้าจนก็เลยรู้ว่าจริง ๆ แล้วคือพี่นั่นเอง ก็มีบุญมากที่ได้มาเจอพี่ พี่คือไอดอลชาวแรปหลายๆคน โอ้ขอบคุณ ใช่ ครับ ผมแล้วสงสัยนิดนึงเมื่อกี้ ครับ พี่อุ๋ยนั่งทำสมาธิ อยากรู้ว่ามันต่างจากการเดินจงกรมไหม ใช่ การนั่งทำสมาธิ เป็นการอยู่นิ่งๆเพื่อให้เห็นว่ามันไม่นิ่ง ถ้าใครนั่งแล้วอ่ะยังไงก็ต้องมีความคิดโผล่มาถูกไหมครับถ้าเรานั่งแล้วเราดูลมหายใจอยู่ หรือเราพุทโธพุทโธพุทโธในใจอยู่เนี่ยแล้วเวลามันเผลอคิดไปไอตอนเผลอคิดไปนี่แหละมันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ เหมือนเวลาถ้าเราขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเรากำลังร้องเพลงอยู่ เรากำลังดูเอนเตอร์เทนคนดูอยู่แล้วถ้าในหัวมันคิดกังวลมันก็เสียสมาธิไป ก็เหมือนจิตบล็อกแวกใช่ไหม ใช่ครับมันก็ฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันได้บ่อย แล้ววันนี้พี่อุ๋ยสามารถฝึกสมาธิให้ผมได้ไหม ๆอ๋อได้แน่นอนครับทุกคนฝึกได้ครับ ซึ่งจริงๆ ก็อยากให้พี่อุ๋ยฝึกสมาธิพวกเราครับ แล้วก็อยากให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมเป็นสมาชิกใหม่ แล้วก็เพิ่งมาเจอกันไม่กี่ครั้ง อยากจะเรียนรู้ว่าจริงๆ แล้วการทำวงคืออะไร ครับ ทีมคืออะไรครับ ดีเลยครับท
ถ้ายิ่งมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบเนี้ยถ้าผ่านกิจกรรมที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้นทั้งตัวเราและเพื่อนร่วมวงมันจะทำให้ปัญหาน้อยลงครับอย่าให้คนอื่นนอกวงมามีอิทธิพลกับความคิดมากกว่าในวง โอเค มาพวกผมพร้อมแล้วครับที่จะฝึกสมาธิกับพี่อุ๋ยครับ งั้นเดี๋ยวลองหาที่นั่งเลยครับเอานั่งสบายๆตรงไหนก็ได้ หลับตา อย่างเดียวไหมครับ ไม่จำเป็นครับ แต่นั่งถ้าลืมตาเวลามีอะไรผ่านมาข้างหน้ามันจะทำให้เราวอกแวกถ้าจะลืมตาแนะนำว่าไปนั่งหันหน้าเข้ากำแพงดีกว่า แล้วจริง ๆ แล้วการทำสมาธิเราต้องนึกถึงอะไร มันจะมี2แบบนะครับคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นความรู้สึกบนริมฝีปากบนร่างกายตรงไหนก็ได้ เวลามีความคิดเข้ามาในหัวคิดนั่นคิดนี่เวลาเรานั่งหลับตา ตามธรรมชาติมันจะเผลอเอาไปคิดอย่างอื่น เป้าหมายคือให้เห็นตอนมันเผลอคิดออกไปนะครับเป้าหมายไม่ใช่ทำให้ไม่มีความคิดนะครับถ้าไม่มีความคิดคือคนตายแล้วครับเป็นไปไม่ได้คีย์มันคือเห็นตอนเผลอนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ลองอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้หลับตาแล้วอย่านึกถึงสีแดงเด็ดขาดมีสีแดงขึ้นไหมครับเอากับอีมาเจมา確かないนี่คือธรรมชาติยิ่งเราห้ามความคิดยิ่งมาคราวนี้พุทโธไปเรื่อยๆแล้วเวลามีอะไรโผล่ขึ้นมาก็แค่ช่างมันแล้วกลับมาพุทโธต่อมีความคิดโผล่มาไหมครับผมมีประมาณ 2-3 มีส่วนตัวผมเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วพี่แล้วแบบนั่งพวกสมาธินั่งผมเป็นคนนั่งยากมากพี่แต่เมื่อกี้ที่พี่อุ๋ยบอกว่าให้โฟกัสที่ไม่ใช่สีแดงใช่ไหมพี่จริงๆมันสีแดงมันเข้ามาหลายรอบมากพี่แต่พอจิตเรานิ่งปุ๊บผมไปเห็นเป็นสีเหลืองครับพี่แล้วพอจิตนิ่งปุ๊บผมมันรู้สึกการเต้นของหัวใจเลยพี่เห็นความเผลอคิดไปไหมว่าเราคิดนู่นคิดนี่เลยไหมมีเผลอคิดบ้างครับ みこんするよサバイで今寝て今起きたみたいそれ寝てるんじゃないのプートンなんか文字だけプートンって心で言って แล้วมีความคิดอื่นโผล่ขึ้นมาบ้างไหมครับプットだけプットโอ้ว้าวこれはめっちゃ波ある入る時はめっちゃ入るけどもう出たらもう一時潜れないですスイミングで息継ぎしてるみたいな感覚ですねถ้าอย่างเงี้ยเราควบคุมมันไม่ได้อยู่ดีๆมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นコントロールできるけどまた他のが入ってきてคอนโทรลไม่ได้อะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนที่มานั่งแบบนี้เพื่อให้เห็นว่าถ้าจิตใจเป็นของเราเราต้องทำให้มันมีความสุขได้ตลอดเวลาดิแต่มันทำไม่ได้ไงเราเป็นแค่คนมาสังเกตเห็นการทำงานของจิตใจเราที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติในชีวิตประจำวันถ้าเรามีอารมณ์โกรธหรือกังวลอนาคตถ้าเราไม่รู้ตัวเราก็จะไปกับมันแล้วไปนานขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ารู้ตัวเราก็กลับมาอยู่กับพุทโธหรือปัจจุบันโอ้ เข้าใจมากเลยพี่แค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้เราได้รู้หลายๆอย่างเหมือนกันนะใช่感情って自分のやけどでもコントロールできないよみたいなのやっぱ納得いくよねเราแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันเหมือนเวลาขึ้นเวทีถ้าท่อนใครร้องคนนั้นต้องอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยต้องมีบล็อกกิ้งที่สลับกันไปมาถ้าสมาธิไม่ดีก็คงจะเดินมั่วกันเละเทะโชว์ออกมาก็ไม่สวยอะสมาธิไม่ได้บอกว่าจะทำให้ชีวิตไปได้ดีอย่างเดียวมันแค่โฟกัสได้นานแต่สติมันทำให้เรารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสมแล้วที่ปาเต้ให้เราพุทโธพุทโธเอาละครับรู้เรื่องสมาธิเบื้องต้นกันแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวภูเขาทองทำมิชชั่นต่อไปกันดีกว่าしましょうLet's go ก็พี่อุ๋ยเมื่อกี้ที่พี่อุ๋ยสอนสมาธิผมว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีกับวงพวกผมมากเลยพี่และที่สำคัญทั้งสองคนเป็นแฟนเพลงพี่เลยใช่ครับเขารู้จักเพลงพี่ด้วยแล้วอุตส่าห์มาเนี่ยน้องคราค่ะตรงนี้นะตอนนี้เซฟอยู่ในปาร์ตี้เรายังกับไฟยาอยู่ในเสื้อสีเสื้อกับไฟยาแล้วก็เป็นผู้ชายเราแกงกับไฟยาเข้าไปกับไปไกลไปเลยกับไฟยาขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่เพลงลิลิกส์思いついたのいつนึกถึงตอนปาร์ตี้อยู่ในผับที่มันเบียดร้อนไฟเยอะฮอตไลท์กับไฟโอ๊ยไฟอะเราไฟอะโอ้ยไฟอะใจเย็นอยู่ในปาร์ตี้อยู่ในวัดเอาละครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดภูเขาทองกันนะครับแต่ว่าคงไม่ปล่อยให้ขึ้นกันไปง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามีมิชชั่นให้ทำขออุปกรณ์ช่วยหน่อยครับนี่จ๊ครับผูกขากันขึ้นไปครับจริงเหรอ
โอ้ยเอาอีกแล้วพี่อุ๋ยของเราหาทำสร้างความสามัคคีฝึกเจ้าพวกนี้กันอีกแล้ว พี่อุ๋ยแกล้งพวกผมมาเนี่ย ไม่ได้แกล้งครับ ไม่ได้แกล้งนะพี่ แล้วระหว่างทางขึ้นไปเนี่ยอยากให้สังเกตระหว่างทางด้วย ไม่ใช่โมแต่เดินอย่างเดียวครับ คอยดูระหว่างทางด้วยว่ามันมีอะไรก็เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอข้างบนพี่ไปก่อนละมองข้างหลังด้วย เย็นๆเราตั้งสติก่อน เรากอดคอไว้ดีกว่า กอดคอคนไหน กอดไว้ถ้าเราถอยหลัง ถอยหลังนับหนึ่งไหมพี่ แบ็คฟอนโอเค โอเค ลองถอยหลังด่วนแบ็ค แค่เดินขึ้นแบบธรรมดาเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ แล้วนี่ต้องมาเดินผูกขากันอีกโอ้ยสงสัยวันนี้จะได้เห็นคนเป็นลมบ้างไรบ้างแล้วล่ะครับ เอ้าสู้ๆกันนะทุกคน เชิญก่อนโอเคBMC Let's go 1 2 3 from ใจเย็นๆนะ ยุกดิช้าเราเดินขึ้นเนี่ยอย่ามัวแต่มองตรงนี้นะ เราต้องสังเกตข้างทางเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกนะเอางี้โกริเราอยู่ริมเราสังเกตง่ายกว่า มีกระโซโตะ ให้สองคนเนี่ยเป็นคนนับ ใครดังโอเค อิช อิจิ 1 วันโอเค Let's go ความยากคือการที่ต้องเดินขึ้นนี่แหละ ไม่ได้สังเกตแค่ข้างทางนะ ต้องสังเกตคนข้างหลังด้วยว่าเขาจะมาตอนไหน พักก่อน อย่าสมองคิวน้ โมทาเบโยไม่ต้องซีด ำใจสกปรกเว้ย อันนี้เราครึ่งทางหรือยังอ่ะ เมื่อกี้พี่อุ๋ยฝากมาให้น้ำคนละขวดโอ้ ยังมีน้ำใจ อะไร ขอบคุณครับ แต่แกฝากบอกว่าอย่าให้รอนานนะ เราพักพอแล้วไหมพี่ เรายุบวงเลยนะ ก็เหมือน งั้นเรากินน้ำแล้วเราไปต่อกันดีกว่าไปต่อเลยพี่ ตะโกนหลอจัดดื้อ แต่ไม่เป็นไรพวกเรา BMC โอเคค ต้ รั อง บ ลุย 1 2 ซับตุ้เจมิชชั่นก็อีก ใช่ เราต้องเดินแบบนี้แหละ ป้าหวาน เป็นไงบ้างคะพี่เดินขึ้นมา เดินหยุดครับก็เลยไม่เหนื่อยครับสบายครับ แต่ว่าถ้าเดินรวดเดียวขึ้นมาไม่ฟิตก็มีหอบครับแต่ว่าน้องๆผูกขามาแบบเนี้ยก็ใช้เวลาอีกพักนึงอ่ะ ที่ผมก็รอพักนึงก็นะถ้าผมว่าน่าจะอีกพักใหญ่เลยแหละผมว่าเขาน่าจะเจออะไรเยอะครับหมายถึงในใจนะครับความหงุดหงิดความไม่ได้อย่างใจน่าจะได้เจอหลายอย่างครับ เอาสิ งานนี้ BMC ทั้ง 4 คนจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่ และจะบ่นและโวยวายระหว่างทางกันขนาดไหน ต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าแหละครับ แต่บอกเลยว่านี่เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วเจอกันนะครับกับ BMC Way ภารกิจแรปสถานไทยBMC Way ภารกิจลับสถานใต้